ถ้าคุณพบศพชายคนหนึ่งนอนตายอย่างสงบอยู่ริมชายหาดสวมสูทสไตล์ผู้ดีเนียบกริบรองเท้าขัดมันวับแต่พอตำรวจตรวจค้นร่างกายกลับพบว่าป้ายยี่ห้อบนเสื้อผ้าทุกชิ้นถูกใช้กรรไกรเลาะทิ้งไปจนหมดไม่มีกระเป๋าสตางค์ไม่มีบัตรประชาชนเขาคือใครและใครที่พยายามลบตัวตนของเขาออกจากโลกใบนี้ยินดีต้อนรับสู่แฟ้มลับ X-Fact ครับวันนี้เราจะพาไปเจาะลึกคดีปริศนาที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ออสเตรเลียคดีทามันชุดหรือชายปริศนาแห่งซอมเมอร์ตันคดีที่เต็มไปด้วยกลิ่นอายของสายลับรหัสลับมฤตยูและวิทยาศาสตร์นิติเวชที่ใช้เวลาหาคำตอบนานถึง74 ปีเช้าตรู่วันที่ 1 ธันวาคม 1948 มีคนพบศพชายนิรนามนอนพิงกำแพงกันคลื่นที่หาดซอมเมอร์ตันสภาพศพไม่มีบาดแผลจากการต่อสู้เสื้อผ้าแห้งสนิทแต่ที่น่าแปลกคือเขาใส่สูทหนาเตอะทั้งที่วันนั้นอากาศร้อนจัดตำรวจค้นตัวเขาไม่พบเอกสารระบุตัวตนเลยแม้แต่ชิ้นเดียวที่น่าขนลุกคือป้ายยี่ห้อบนเสื้อเชิ้ตกางเกงและเนคไทถูกใครบางคนจงใจใช้มีดเลาะออกไปอย่างประณีตราวกับไม่ต้องการให้ใครสืบรู้ว่าเขาเดินทางมาจากประเทศไหนคดีคนตายนิรนามธรรมดากำลังจะกลายเป็นฝันร้ายของกรมตำรวจครับเมื่อแพทย์นิติเวชทำการชันสูตรศพพวกเขาต้องผงะครับอวัยวะภายในของชายคนนี้ทั้งม้ามและตับมีเลือดข้างอย่างรุนแรงกระเพาะอาหารมีเลือดออกปนเปื้อนกับเศษอาหารมื้อสุดท้ายแพทย์ลงความเห็นตรงกันว่าเขาถูกวางยาพิษแน่นอนและต้องเป็นยาพิษที่ออกฤทธิ์เร็วและรุนแรงมากแต่ปัญหาคือเมื่อนักพิษวิทยานำเลือดและอาหารไปตรวจในห้องแลบพวกเขากลับไม่พบสารพิษใดๆเลยบนโลกนี้สารเคมีสลายตัวไปไร้ร่องรอยนี่คือวิธีการฆ่าระดับสายลับมืออาชีพ KGB หรือ MI6 ที่ใช้ยาพิษที่ตรวจไม่พบใช่หรือไม่จนกระทั่ง4 เดือนต่อมาตำรวจตัดสินใจนำเสื้อผ้าของเขามาตรวจดูอีกครั้งอย่างละเอียดและพวกเขาได้พบกับช่องลับที่ถูกเย็บซ่อนไว้ในกระเป๋ากางเกงข้างในนั้นมีเศษกระดาษชิ้นเล็กๆม้วนกลมอยู่เมื่อคลี่ออกดูมีตัวอักษรพิมพ์ไว้แค่2 คำสั้นๆว่าทามานชุดหรือทามานซัดแปลว่าจบสิ้นแล้วหรือ the end ราวกับเป็นการทิ้งท้ายของชีวิตหรือรหัสลับสั่งตายตำรวจประกาศตามหาหนังสือต้นฉบับที่กระดาษแผ่นนี้ถูกฉีกออกมาทั่วประเทศจนมีชายคนหนึ่งนำหนังสือบทกวีเล่มนั้นมามอบให้ตำรวจเขาบอกว่าพบมันถูกโยนทิ้งไว้ในรถของเขาก่อนเกิดเหตุเมื่อตำรวจพลิกดูที่ปกหลังของหนังสือพวกเขาก็ต้องตะลึงครับมีรอยดินสอเขียนรหัสลับเรียงกัน5 บรรทัดเป็นตัวอักษรภาษาอังกฤษที่ไม่มีความหมายใดๆกรมข่าวกรองของออสเตรเลียและแม้แต่ FBI ของอเมริกาถูกเรียกมาช่วยถอดรหัสแต่เชื่อไหมครับจนถึงทุกวันนี้ก็ยังไม่มีมนุษย์หรือ AI หน้าไหนถอดรหัสนี้ได้แต่เบาะแสไม่ได้มีแค่นั้นครับใต้รหัสลับมีเบอร์โทรศัพท์ที่ลบเลือนเขียนทิ้งไว้มันเป็นเบอร์ของพยาบาลสาวคนหนึ่งชื่อว่าเจสติก้าทอมสันหรือเจสตินเมื่อตำรวจเชิญเธอมาสอบสวนและเปิดหน้ากากหล่อปลูนพลาสเตอร์ใบหน้าของศพให้เธอดูตำรวจบันทึกว่าเจสตินหน้าซีดเผือดและแทบจะล้มทั้งยืนเธอมีท่าทีหวาดกลัวอย่างเห็นได้ชัดแต่เธอกลับให้การปฏิเสธเสียงแข็งว่าฉันไม่เคยรู้จักผู้ชายคนนี้รหัสลับยาพิษที่ตรวจไม่พบและการปฏิเสธของพยาบาลสาวทฤษฎีสายลับโซเวียตที่ถูกส่งมาจารกรรมข้อมูลยุคสงครามเย็นกลายเป็นทฤษฎีที่คนทั้งโลกเชื่อสนิทใจคดีนี้ถูกแช่แข็งเป็นตำนานนานถึง74 ปีความจริงที่ถูกฝังมากว่า7 ทศวรรษถูกเปิดเผยในที่สุดครับไม่ใช่ด้วยเอกสารลับของ KGB แต่ด้วยวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์และพันธุศาสตร์ในปี 2022 ศาสตราจารย์เดเร็ก แอบบอตต์นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยแอดิเลดได้ขออนุมัติขุดศพของเขาขึ้นมา
แต่ศพเน่าเปื่อยจนไม่เหลือ DNA แล้ว โชคดีที่ในรูปหล่อหน้ากากปูนพลาสเตอร์ที่ตำรวจทำไว้เมื่อ 70 ปีก่อน มีเส้นผมของเขาติดอยู่1 เส้นครับ ทีมวิจัยสกัด DNA ออกมาจากรากผมเส้นนั้น และใช้เทคนิค Genetic Genealogy หรือการสืบสาวลำดับพันธุกรรม แบบที่ใช้จับฆาตกรต่อเนื่อง Golden State Killer พวกเขาสร้างแผนผังครอบครัวย้อนกลับไปนับหมื่นคน จนในที่สุดพวกเขาก็ได้ชื่อจริงของชายแห่งซอมมาตันครับ เขาไม่ใช่สายลับรัสเซีย ไม่ใช่มนุษย์ต่างดาว ชื่อของเขาคือคาร์ล เว็บ เป็นแค่วิศวกรไฟฟ้าชาวออสเตรเลียธรรมดาคนหนึ่งครับ แล้วรหัสลับล่ะ คาร์ลเป็นคนที่ชอบแทงหมาครับ และรหัสตัวอักษรที่คนทั้งโลกคิดว่าเป็นรหัสลับสายลับ นักวิเคราะห์คาดว่ามันคือตัวย่อของชื่อม้าแข่งที่เขาจดไว้เท่านั้น ส่วนสาเหตุการตาย ประวัติระบุว่าคาร์ลเป็นคนที่มีภาวะซึมเศร้าและเพิ่งหย่าร้างกับภรรยา เขาเดินทางมาที่เมืองนี้เพื่อตามหาเจสตินพยาบาลสาวที่อาจจะเป็นอดีตคนรักแต่เธออาจจะปฏิเสธเขาจึงตัดสินใจจบชีวิตตัวเองด้วยยาพิษที่หาได้ง่ายในยุคนั้นแต่ระเหยได้เร็วตัดป้ายเสื้อผ้าทิ้งเพื่อไม่ให้ครอบครัวต้องอับอายและทิ้งคำว่าทามานชุดที่แปลว่าจบสิ้นแล้วทิ้งไว้เป็นจดหมายลาตายเรื่องราวที่คนทั้งโลกมโนไปไกลแท้จริงแล้วคือโศกนาฏกรรมของชายที่หัวใจสลายคนหนึ่งเท่านั้นครับคดีนี้แสดงให้เห็นว่าวิทยาศาสตร์ไม่เคยโกหกครับต่อให้เวลาผ่านไป70 ปี DNA ก็ยังคงเป็นกุญแจไขความจริงเสมอชายแห่งซอมมาตันพยายามอย่างมากที่จะลบตัวตนของตัวเองทิ้งแต่ในยุคปัจจุบันการรักษาข้อมูลส่วนตัวและตัวตนของเราให้ปลอดภัยนั้นคือเรื่องที่สำคัญที่สุดครับสำหรับใครที่กังวลเรื่องการถูกโจรกรรมบัตรเครดิตเวลาเดินทางผมแนะนำกระเป๋าสตางค์กันขโมยข้อมูล RFID Blocking Wallet ครับมันมีชั้นฟอยล์พิเศษที่บล็อกคลื่นวิทยุป้องกันมิจฉาชีพเดินมาแตะสแกนบัตรเราได้แบบเนียนๆ 100%ดีไซน์บาง10และเท่มากผมแปะพิกัดไว้ในตะกร้าและ description แล้วนะครับปลอดภัยไว้ก่อนดีที่สุดครับแล้วคุณผู้ชมล่ะครับรู้สึกยังไงกับบทสรุปของคดีที่ใช้เวลาหาคำตอบถึง74 ปีคดีนี้ผิดหวังที่เขาไม่ใช่สายลับหรือประทับใจในความก้าวหน้าของวิทยาศาสตร์คอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับถ้าชอบการเล่าเรื่องแบบเจาะลึกอิงวิทยาศาสตร์แบบนี้ฝากกดไลค์และ Subscribe แฟ้มลับ X Fact ไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคดีเด็ดๆในตอนต่อไปสวัสดีครับ